วันที่2นะครับวันนี้เราจะทบทวนสักนิดหนึ่งแล้วก็ขึ้นเรื่องให้จบบทที่1นะครับก่อนที่จะขึ้นเรื่องใหม่ผมก็อยากจะปรับรูปแบบของการนำเสนอเลคเชอร์ก็คือว่าเราจะไม่สอนเกินชั่วโมงหนึ่งนะครับเพราะว่าบางทีมันหนักเกินไปเพราะบางทีผมก็เลคเชอร์เต็มชั่วโมงไม่ก็ได้คุยกันเรื่องสเตนิระเพราะฉะนั้นถ้าเลคเชอร์ชั่วโมงครึ่งเป็นเต็มชั่วโมงครึ่งแล้วก็จะล้าจนเกินไปแล้วก็ตั้งเวลาไว้ตามปกติทีนี้มาทบทวนนิดหนึ่งที่เราคุยกันในวันแรกนะครับเป็นเลคเชอร์ที่บอกถึงลักษณะการเขียนสัญลักษณ์โดยทั่วไปนะครับยังไม่ได้เข้าคณิตศาสตร์มากมายนะครับอันหนึ่งก็คือเราให้เครื่องหมายที่เรียกว่าเคสนะครับเป็นตัวแทนแสดงสถานะหรือสเตตของระบบนะครับเป็นแค่รูปแบบการใช้การอ่านระบบเฉยๆนะครับหรือบางทีเรียกว่าเป็นสเตตครับยกตัวอย่างเช่นถ้ามีลูกเต๋าก็มีได้6สถานะที่เป็นไปได้นะครับถ้ามีเหรียญก็มี2หัวและก็ก้อย head หรือว่า tail ถ้าเป็นเกรดนะครับก็จะมีเกรด F B บวกหรือว่าจนกระทั่ง A นะครับแตกต่างไปบางทีสถานะอาจจะไม่เป็นที่มันเฉพาะเจาะจงนะครับเหมือนกับลูกเต๋านี่คือ1 2 3 4 5 6เจาะจงไปเลยบางทีสเตตก็อาจจะเป็นสถานะที่แบบกว้างๆเขียนแบบกว้างๆโดยไม่เฉพาะเจาะจงเช่นนักเรียนนะครับเป็น student นะครับนี้ก็เป็นไปได้นะครับหลักการข้อที่1ของ Quantum Mechanics นะครับก็คือว่าเราสมมุติว่าเราต้องสามารถประเมินความสัมพันธ์นะครับระหว่างสเตต2สเตตให้เป็นตัวเลขออกมาได้นะครับนี่คือข้อสมมติต้นเป็นหลักการต้นนะครับเป็นตัวเลขแบบไหนนะครับเราก็มาพูดถึงปริมาณที่เรียกว่าเป็น probability amplitude นะครับซึ่งเป็นเลขจำนวนเชิงซ้อนนะครับต้องสามารถประเมินมาเป็นตัวเลขได้เช่นความสัมพันธ์ของสเตต2อันระหว่าง1สเตตของนักเรียนคนโน้นคนหนึ่งนะครับกับสเตตที่เขาได้เกรด F ในวิชานี้นะครับเช่นนี้เป็นต้นครับทีนี้พอเรามาเริ่มเข้าถึงเนื้อหาของ Pop Amplitude นะครับจะเห็นว่ามีตัวสัญลักษณ์ตัวหนึ่งที่เรายังไม่ได้พูดถึงนะครับที่ปรากฏอยู่ในสัญลักษณ์แบบนี้ก็คือตัวนี้นะครับจะต่างจากที่เราเคยเขียนเป็นเคสนะครับเพราะว่าเคสเนี่ยจะหันเอาส่วนที่แหลมๆออกทางขวามือนะครับตัวนี้เราเรียกว่าบรานะครับบราซึ่งก็เป็นตัวแทนของสเตตอันหนึ่งเหมือนกันนะครับในการตีความของความหมายเนี่ยก็จะไม่ต่างอะไรกับเคสซึ่งก็คือสเตตนึงแต่ทีนี้พอเรามาเขียนเป็นบราเนี่ยมันมีความหมายที่ต่างกับเคสเพียงในลักษณะของลำดับก่อนหลังนะครับเวลาเราอ่านนี่เราอ่านจากขวาไปซ้ายก็คือ1สมมุติว่านะครับ1สมมุติให้เหตุการณ์ทางขวามือเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เราก็ถามว่ามีป๊อปแอมพลิจูดมากน้อยแค่ไหนนะครับที่เหตุการณ์ทางซ้ายมือจะตามมาอันนี้คือข้อแตกต่างนิดเดียวนะครับในเบื้องต้นระหว่างบรากับเคสนะครับทั้ง2ยังเป็นตัวแทนของสเตตหนึ่งเหมือนกันครับเพียงแต่ว่าในเบื้องต้นนี้นะครับแค่การตีความแตกต่างเฉยๆนะครับพอเรามาเขียนเป็นเครื่องหมายที่แสดงถึงป๊อปแอมพลิจูดเราจะเรียกนี้ว่าบราและก็เคสนะครับพอประกบกันนะครับบราเคสพอประกบกันจะเกิดเป็นตัวเลข complex number นะครับ complex number ก็มีคำถามต่อไปอีกว่านะครับนี่คือหลักการข้อที่2ครับว่าเราจะตีความ pop amplitude ว่าแปลว่าอย่างไรนะครับวิธีการง่ายๆก็คือโดยหลักการของ Born interpretation นะครับก็คือว่า probability amplitude ครับในตัวมันเองนั้นไม่มีความหมายที่จะตีความได้โดยตรงนะครับจะต้องนำมายกกำลัง2ในรูปแบบของabsolute value เป็นแบบ complex conjugate นะครับที่กำลัง2จึงจะมีความหมายเป็นความน่าจะเป็นนะครับที่2สเตตนั้นจะสัมพันธ์กันครับยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณเอา pop amplitude ใน student กับ F เนี่ย bracket ต่างๆนี่มายกกำลัง2
ก็จะเกิดเป็นความไม่จำเป็นที่นักเรียนคนนั้นน่ะที่คุณกำลังกล่าวถึงจะได้เกรด F ในวิชานี้นะครับเช่นนี้เป็นต้นครับนี่เราก็มาเริ่มฝึกนะครับการใช้บราเก็ตโดยใช้ Stern-Gerlach experiment เป็นช่วงสุดท้ายของคาบที่แล้วนะครับ Stern-Gerlach experiment ก็คือว่ามีลักษณะของสนามแม่เหล็กนะครับที่มีการวางแท่งแม่เหล็กนั้นนะครับให้มันมีความไม่สม่ำเสมอนะครับแล้วก็มีลักษณะของอะตอมซิลเวอร์พุ่งเข้ามานะครับนี่เป็นอะตอมผมวาดให้มันมีขนาดใหญ่นะครับเพื่อที่จะชัดเจนนะทีนี้เป็นที่น่าตื่นเต้นนะครับในการที่เราเห็นผลการทดลองที่แทนที่พออะตอมที่พุ่งเข้ามาที่มีแมกเนติกโมเมนต์นะครับฟิวที่มันชี้ไปในเวกเตอร์ที่ต่างๆกันนะครับตัวนี้อาจจะชี้ขึ้นข้างบนตัวนี้อาจจะชี้ตรงนี้นะครับในทาง classical mechanics เราตั้งสมมติฐานว่าแมกเนติกโมเมนต์ของแต่ละอะตอมควรจะชี้ที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นพอมันเข้ามาในส่วนที่มีสนามแม่เหล็กก็ควรจะตกลงบนฉากที่ตำแหน่งแตกต่างกันพอคุณเห็นลงบนฟิล์มก็ควรจะมีลักษณะของความเข้มนะครับบนแผ่นฟิล์มที่สม่ำเสมอนะครับค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยแต่ในความเป็นจริงนี้นะครับอันนี้ผิดนะครับคือไม่ได้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะครับแต่ทางตรงกันข้ามกับพบว่าแมกเนติกโมเมนต์ของอะตอมดังกล่าวนี้กับมีทิศที่เป็นไปได้อยู่2อันแค่นั้นเองนะครับแล้วก็จะมาปรากฏอยู่บนฉากแค่2จุดนะครับก็คือพุ่งเข้ามาจุดตรงนี้และจุดตรงนี้นะครับเราเรียก2สถานะนี้ว่าบวกแซดและอันนี้ว่าลบแซดเช่นนี้เป็นต้นนะครับโดยให้แกนนี่คือแกนแซดครับคือแกนในการแซดคือแกนในการที่จะเรียงตัวสนามแม่เหล็กนะครับนี้เราก็มาขึ้นสมการทดลองแบบใช้แม่เหล็ก2ตัวครับเช่นมี FGZ นะครับ FGZ แล้วก็ FGZ ก็คือมีแม่เหล็ก2ตัวที่เรียงในทิศทางเดียวกันก็จะปรากฏว่าถ้าสมมติมันมีอนุภาคเข้ามา 100% นะครับมันก็จะแตกออกเป็น2สายนะครับอันนึงมีสปินขึ้นขอโทษ 50% แล้วก็มีสปินดาวอยู่อีก 50% นะครับเข้ามาในส่วนของอีกแม่เหล็กอีกแท่งหนึ่งก็เป็น FG Stern-Gerlach ในทิศทางแกน Z FG ทิศทางแกน Z เช่นเดียวกันก็ปรากฏว่าในเมื่อสมาชิกที่เข้ามานี่ 50% เนี่ยเป็นบวก Z อยู่เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วพอมันเข้ามานี่มันก็จะทะลุเข้ามาเป็นบวก Z เลยทันทีก็คือ 50% เพราะเราทราบแน่ชัดแล้วว่าประชากรที่เข้ามาในแท่งที่2เนี่ยนะครับเป็นบวก Z เพราะฉะนั้นก็จะมาปรากฏลบ Z ที่เป็น0นะครับเราเขียนสมการอย่างที่ได้ว่าเป็นสเตทบวก Z ที่เป็นเคสนะครับแล้วก็บวก Z ที่เป็นบราใส่ F สู่กำลัง2นี่คือความน่าจะเป็นนะครับอีกสมการตัวหนึ่งที่เราเขียนได้ก็คือลบ Z กับบวก Z อันนี้เป็น0จากความสัมพันธ์2อันนี้นะครับเราก็จะได้ว่าถ้าเราถอดรูทนะครับรากที่2ก็ได้ความสัมพันธ์ว่าบวก Z ครับที่เป็นบราเก็ตกับบวก Z นั้นมีค่าเป็น1ในขณะที่บวกลบ Z พอมาประกบกันจะได้ probability amplitude เป็น0ครับเพื่อความสะดวกในการอ้างถึงแล้วก็นิยามสมการผมก็จะกำหนดชื่อสมการไว้นะครับเพื่อให้ถูกต้องอันนี้จะเป็นสมการที่ 1.23 นะครับนี้ก่อนประมาณสัก5 นาทีก่อนที่จะจบคาบนั้นนะครับเราก็มาลองดูซิว่าถ้าเราวาง Stern-Gerlach แมกเนตนะครับแม่เหล็กเนี่ยทิศทางที่มันตั้งฉากกันก็คืออาจจะวาง
ลักษณะแบบนี้ครับให้นี้เป็นแกน z ครับที่ให้แนวแกน z จากนั้นก็มีอนุภาคพุ่งเข้ามาแน่นอนว่าก็ต้องพุ่งเป็น2สายนะครับอันนี้จะเป็นบวก z นะครับอันนี้จะเป็นลบ z ลักษณะแบบนี้แล้วก็ส่วนของลบ z เราตัดทิ้งไปครับส่วนของบวก z เอิญว่าเรามาใส่ในสนามแม่เหล็กอีกอันหนึ่งนะครับที่มีทิศตั้งฉากนะครับกับแม่เหล็กตัวเมื่อกี้นี้นะครับอาจจะเป็นทิศทางเราอาจจะเกิดอันนี้เป็นทิศทางในแนวแกน x เช่นนี้เป็นต้นนะครับพอปั๊บเนี่ยเราต้องการจะถามว่าอนุภาคที่พุ่งเข้ามาเนี่ยมันจะแตกออกเป็นส่วนของบวก x และก็ลบ x เนี่ยสักกี่มากน้อยนะครับโดยการวิเคราะห์ผลการทดลองนะครับเราก็จะได้ว่าบวก x เนี่ยนะครับสามารถเขียนในรูปของ linear superposition นะครับของสเตท2อันก็คือบวก z แล้วก็ลบ z นะครับโดยเราให้น้ำหนัก1 ส่วนรูท 2นะครับ1 ส่วนรูท 2เช่นนี้เป็นต้นอันนี้คือสมการที่มันคือสมการที่ 1.28ที่มาดูการเรียนของแท่งแม่เหล็กแบบหนึ่งที่มันก็ตั้งฉากด้วยเช่นกันที่บอกเมื่อกี้ก็คือแกน x แกน y แกน z นะครับล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งสมมติขึ้นทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาSGX แล้วก็ SGY ก็คือเรียกแม่เหล็กตัวแรกว่าเป็นแนวแกน x ตัวที่2ก็เป็น SGY ก็คือในแนวแกน y นะครับเราก็สามารถบอกได้เหมือนกันว่าถ้าสเตทตัวแรกนี้เป็น x คุณสุธิรักษ์ทราบไหมว่าจากการทดลองเนี่ยถ้าเข้ามาตัวแรกเป็น x มีโอกาสกี่มากน้อยมีป๊อปกี่เปอร์เซ็นต์ที่มันจะเป็นบวก y ใช่ probability 1/2 นะครับเพราะนั้นในแง่ของป๊อปเราก็ต้องใส่ absolute value กำลัง2มีค่าเป็น 1/2 นะครับนี่คือผลจากการทดลองนะครับ 1.29 นะทีนี้มารูปแบบสุดท้ายนะครับรูปแบบก็คือเราให้แม่เหล็กตัวแรกเป็น SGY เรียงให้แนวแกน y ตัวที่2เรียงให้แนวแกน z นะครับเมื่อเป็นเช่นนี้ปั๊บเนี่ยเราก็อาจจะคิดผิดว่าเราจะสามารถเขียนสมการคล้ายๆกับสมการ 128 ก็คือสเตทที่เป็นบวก y นะสามารถเขียนในรูปของ linear superposition ของ2อันก็คือบวก z ลบ z โดยมีน้ำหนักที่เป็นสัมประสิทธิ์คูณอยู่คือ1 ส่วนรูท 2แล้วก็1 ส่วนรูท 2นะครับอันนี้นี่ผิดก็จะเอาปากกาแดงจัดที่ผิดเพราะอะไรผิดเพราะอะไรผมอุตส่าห์เขียน2ตัวนี้นี่ถ้ามันใกล้ๆกันก็อะไรถ้าเรากำหนดให้อันนี้เสร็จแล้วนะครับลองมาใช้หลักการของlinear superposition เนี่ยคำนวณหาปริมาณอันนี้ดูนะครับถ้าที่ผมขีดเส้นใต้ว่าผิดนะแต่ถ้าติดตามมันถูกนะครับสมมติมันถูกแล้วลองเอาสเตทที่เราเห็นเนี่ยนะครับลองเอานี่ดูสิเอาบวก x จากนั้นก็มาประกบกับบวก y นี่นะครับมีค่าเท่าไหร่นะครับเขียนให้เป็นตรงก่อนนะครับเราเขียนสเตทบวก x ก่อน h บวก x ก็ประกอบด้วย1 ส่วนรูท 2ของบวก z ครับแล้วก็บวกอยู่กับ1 ส่วนรูท 2ของลบ z และนี่คือบวก x ครับในส่วนของบวก y ที่เป็นบราครับก็จะเป็นบวก z ที่เป็นบราแล้วก็คูณอยู่กับตัวเลข1 ส่วนรูท 2บวกอยู่กับลบ z
แล้วก็คูณอยู่กับ1ส่วนรูท2เช่นนี้เป็นต้นนะครับมีทั้งหมด2วงเล็บนะครับกระทำต่อกันนะครับเราก็สามารถกระจายออกมาคล้ายๆกับการคูณกระจายธรรมดานั่นเองนะครับก็เห็นว่าตัวนี้บวก z มาเจอกับบวก z เลขที่เดิมเป็น1ส่วนรูท2เนี่ยก็จะมาคูณกันอาศัยการสัมพันธ์ของการคูณผมสามารถแยก1ส่วนรูท2คูณกัน2ครั้งเนี่ยมาข้างนอกได้นะครับแล้วก็จะกลายเป็นบวก z ครับเช่นนี้เป็นต้นนะครับเพิ่มอื่นก็คล้ายๆกันผมจะคูณกันเลยก็คือ1ส่วน2นะครับบวก z แล้วก็ลบ z 2เทอมสุดท้ายก็คือ1ส่วน2ครับลบ z บวก z แล้วก็สุดท้ายก็คือ1ส่วน2ลบ z กับลบ z ครับเช่นนี้เป็นต้นแล้วก็อาศัยเอกลักษณ์นะครับที่เราเคยคำนวณมาในสมการที่1 2 3ครับนี่คือสมการที่2 3อันนั้นคือถ้าบวกกับลบเจอกันจะเป็น0ถ้าบวกกับบวกเจอกันจะเป็น1และนองเดียวกันถ้าลบกับลบเจอกันจะเป็น1เช่นเดียวกันนะครับเราสามารถตัดเทอมที่เป็น0ออกได้หมดนี่ครับอันนี้ก็มีค่าเป็น1อันนี้มีค่าเป็น1เพราะฉะนั้นเราจะได้ผลสรุปหรือผลสืบเนื่องอย่างผิดว่าบวก y มันเจอกับบวก x ที่เป็นบราเก็ตมีค่าเป็น1การจะตีความยิ่งแรงจะตีความตรงๆไม่ได้จะต้องนำมายกกำลัง2ก็เป็น1เหมือนเดิมนะนั่นก็หมายความว่าถ้าสเตทมันเข้ามาเป็นบวก x พอไปผ่านแม่เหล็กอีกชุดหนึ่งชุดที่2มันจะเข้ามาบวก y เป็น 100% ซึ่งขัดกับการทดลองของจริงก็เป็น2นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ถูกนะครับที่ถูกก็ควรจะเป็นตัวนี้ครับจะลบอันที่ผิดออกไปครับลองเอาอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่บอกว่าเราไม่สามารถที่จะใช้เฉพาะจำนวนจริงในการที่จะมาเขียนสเตทให้เป็น linear superposition ได้นะครับอันนี้เป็นจำนวนจริง1ส่วนรูท2 1ส่วนรูท2นะครับเราลองใช้จำนวนเชิงซ้อนครับลองใช้จำนวนเชิงซ้อนลักษณะแบบนี้ดูนะครับเนาะพอเป็นจำนวนเชิงซ้อนปั๊บนะครับเราก็ลองมาพิจารณาระบบกันต่อไปนี้ครับเอาบวก y ตั้งนะครับแล้วก็เอาบวก z ซึ่งกับต้นบวก x มาประกบนะครับอันนี้ก็จะเป็นบวก x ก็จะเป็น1ส่วนรูท2บวก z ครับบวกด้วย1ส่วนรูท2ลบ z ครับนี่คือบวก x บวก y ก็จะเป็น1ส่วนรูท2บวก z แล้วก็บวก i ครับส่วนรูท2ลบ z ที่ผมก็จะเขียนแบบง่ายๆก็คือว่าจะไม่เขียน z ต่อไปแล้วต่อไปขอให้ทราบว่าถ้าเกิดเป็น z เนี่ยจะเป็นเลขเครื่องหมายบวกมันก็ไม่เขียนบวก z ครับพอเรากระจายเข้าไปปั๊บอันนี้ขอโทษต้องเป็นสเต็ปที่เป็นบราบวกพอเรากระจายเข้าไปปั๊บนะครับมันก็จะเกิดลักษณะแบบนี้นะครับก็จะเป็น1ส่วน2บวกแล้วก็บวกครับแล้วก็มาเป็น1ส่วน2บวกเจอลบซึ่งเป็นกลายเป็น0ครับบวก1ส่วน2ลบบวกนะครับแล้วก็บวกกับ1ส่วน2 i นะครับตรง i จะให้เกิดผลเป็นลบแล้วก็ลบครับเทอมตรงนี้ก็หักล้างกันหายไปครับอันนี้ก็จะมีค่าเป็น1ส่วน2 1บวก i นะครับนี่คือx แล้วก็ y
นะครับเพราะฉะนั้นพอเรามายกกำลังสองนะครับจากมายกกำลังสองเพื่อจะหา probability ก็ปรากฏว่ามันมีค่าเท่าไหร่ยกกำลังสองของ complex number นะครับเราอาจจะแยกเป็น2ส่วนนะครับแยกเป็น2ส่วนที่เป็น1/2มียกกำลังสองก็เลยเป็น1/4ครับในขณะที่ส่วนที่เป็น complex number คือ1 บวก i เนี่ยกำลังสองเนี่ยเราก็ทำให้เป็น1 ลบ i คูณ1 ลบ i กับคูณกับ complex conjugate นะครับก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่2/4เท่ากับ1/2นะครับก็ถูกต้องนะครับอันนี้เป็นเงื่อนไขที่ว่าเราจะต้องใช้สรรพสิ่งที่เป็นจำนวนเชิงซ้อนนะครับที่จะมาคูณอยู่กับสเตทลบ z เนี่ยถึงจะสามารถทำให้ทุกๆอย่างมันสอดคล้องกันได้นะครับไม่เช่นนั้นนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยระบบจะมีการขัดแย้งในตัวมันเองนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่คุณน่าจะสังเกตเพื่อเป็นการตอกย้ำว่าสรรพสิ่งที่มาคูณอยู่กับสเตทบวก z หรือลบ z เนี่ยไม่สามารถตีความเป็น probability ที่จะเกิดสถานะบวก z หรือลบ z ตีความเป็นบล็อกไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นจำนวนเชิงซ้อนนี่เนี่ยจริงแล้วตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ probability นะครับแต่เป็น prob amplitude การจะหา prob คุณต้องมายกกำลังสองอีกทีหนึ่งนะครับในลักษณะของยกกำลังสองแบบจำนวนเชิงซ้อนนะครับหาคูณกับ complex conjugate นะครับชนิดเป็นต้นนี้ในหัวข้อสุดท้ายนะครับของบทที่1นี้นะครับเราก็จะมาเรียนวิธีการเขียนการใช้สัญลักษณ์นะครับของบราและของเคสให้มันเป็นสากลนะครับเพราะว่าเวลาที่คุณไปดูในหนังสือ textbook นะครับหรืออ่านเปเปอร์ใน journal นะครับก็จะได้สามารถใช้ภาษาได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับเป็นหัวข้อของคณิตศาสตร์บราและเคสอย่าลืมว่าบราเคสนี้แตกต่างกันแต่เพียงว่าในขั้นตอนนี้นะครับแตกต่างกันแต่เพียงว่าเป็นลำดับก่อนหลังในการตีความเคสนั้นมาก่อนถึงข้อสมมติเบื้องต้นส่วนบรานั้นเป็นสเต็ปที่ผลที่จะตามมาถ้าสเต็ปเบื้องต้นนั้นโดนสมมติขึ้นนะครับนี่เป็น section 1.8 นะครับในของบราและเคสครับอันแรกเราจะพูดถึงเรื่องของ linear superposition กับ 1.8.1 ของ superposition ครับเราเรียนไปแล้วว่าถ้าเป็นลักษณะของสปินเราสามารถเขียนสเตทของระบบที่เป็นสปินบวก x เนี่ยให้เป็นผลผสมนะครับเป็นสเตทผสมระหว่างบวก z หรือลบ z ครับแล้วก็มีสัมประสิทธิ์ a แล้วก็ b คูณอยู่เป็นตัวเลขนะครับในตำนองเดียวกันเนี่ยนะครับเราก็ไม่อาจจะตีความได้ว่า a กับ b เนี่ยเป็น probability ครับแต่ตอนนี้ผมจะแสดงให้เห็นว่า a กับ b เนี่ยมีความหมายเป็น prob amplitude นะครับจงแสดงว่า a เนี่ยสามารถตีความได้เป็น prob amplitude นะครับแสดงยังไงครับก็ให้สมมติอันนี้เป็นสมการที่1อันนี้เป็นสมการที่1แล้วเราก็จะเอาสถานะบวก z ที่เป็นบราเนี่ยครับไปประกบทั้ง2ข้างของสมการประกบทางซ้ายมือก็จะเขียนเป็นเครื่องหมายได้ว่าบวก z และก็บวก x ประกบทางขวามือของสมการนะครับไอ้บราก็จะมาเจอกับ a แล้วก็บวก z แต่ a เป็นเลขธรรมดาเป็นตัวเลขสามารถสลับลำดับของการคูณได้อย่างธรรมดาก็เอา a มาไว้ข้างหน้านี่ก็คือบวก z แล้วก็บวก z นะครับเทอมที่2ก็จะเป็น b บวก z แล้วก็ลบ z นี้เราก็ใช้หลักการถ้าบวกกับลบเจอกันจะเป็น0นะครับตัดทิ้งไปอันนี้ก็มีค่าเป็นเลข1ตรงๆเพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะลบอันนี้ทิ้งไปได้
นะครับแล้วก็บอกว่าอ๋อตัวเลข a เนี่ยที่เราเคยเขียนเป็นในสมการที่1เนี่ยจริงๆแล้วมีความหมายตรงกันกับสัญลักษณ์นี้และนี่แปลว่าอะไรนะครับจากกฎข้อ1ที่ผมทบทวนให้คุณเราก็ทบทวนข้อ2ให้ทบทวนให้คุณดูเมื่อกี้นี้นะครับก็คือว่าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ให้คุณตีความว่าเป็น probability amplitude ที่สมมติให้เป็นบวก x เกิดขึ้นก่อนมี pop amplitude มากน้อยแค่ไหนจึงจะมีบวก z เกิดขึ้นนะครับอันนี้คือการตีความนะครับอันนี้คือการตีความแสดงว่า a นี่คือ pop amplitude นะครับ probability amplitude เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็จะได้ว่า a กำลัง2นะครับก็คือ pop นั่นเองครับนี่เป็นสาเหตุให้ทำไมพอมีโอกาส 50-50 ในการที่จะออกเป็นสปินบวก z ลบ z เนี่ยเราจึงใช้1ส่วนรูท2เพราะว่าอันนี้ยกกำลัง2เป็น1ส่วน2นะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับในกรณีของสปินนะครับโดยทั่วไปนะครับภาษาโดยทั่วไปเขาจะเขียนว่าสเตทอะไรก็แล้วแต่นะครับย่อมสามารถเขียนให้เป็น linear superposition นะครับโดยทั่วไปภาษาเนี่ยครับเขียนเป็น linear superposition ของสเตทอื่นๆได้นะครับอาจจะให้เป็นสัญลักษณ์ C1 นะครับใช่เลยไฟล์1นะครับ C2 ไฟล์2นะครับเช่นนี้เรื่อยๆไปในกรณีที่มันมีสเตทที่เขียนได้หลายๆแบบนะครับหรือเขียนเป็น summation ได้ว่า summation ของ i ci แล้วก็สเตทไฟล์นะครับเมื่อนะครับมีชื่อนะครับที่เราเรียกว่าเป็น basis state นะครับก็คือสถานะพื้นฐานที่มันจะเกิดขึ้นนะครับถ้ายกตัวอย่างในกรณีของลูกเต๋าก็มีอยู่ทั้งหมด6 basis state 1 2 3 4 5 6ถ้าเป็นเหรียญบาทก็มี2 state ก็คือหัวกับก้อยนะครับถ้าเป็นเกรดที่มี8อัน f ด็อกบวกนะครับด็อก c บวกนะครับเช่นนี้เป็นต้นอันนี้ก็เป็น basis state นะครับทางซ้ายมือเป็น state อะไรก็ได้ทางขวามือสามารถเขียนเป็น linear superposition ของ basis state ที่มีสัมพัทธ์ c เนี่ยคูณอยู่นะครับและเราก็สามารถตีความได้ว่า ci นะครับมีค่าเป็น probability amplitude เพราะฉะนั้น ci ยกกำลัง2มีค่าเท่ากับ pop นะโดยอาศัยหลักของ probability เนี่ยผล summation ของ pop ทั้งหมดควรจะมีค่าเท่าไหร่เป็น1ต้องเพราะฉะนั้นเราก็บอกได้ทันทีเลยว่า summation ของ i ci กำลัง2ต้องมีค่าเป็น1เสมอนะครับเราเรียกกฎข้อนี้ว่า sum rule ครับ sum rule ที่คุณเคยได้ยินในวิชาควอนตัมเมคานิกส์อันนี้จะเป็นสมการที่ 1.44 เลขสมการตรงกันอยู่เนาะข้อต่อไปก็คือการมาดูรายละเอียดจากเคสของเคสแล้วก็บราสักเล็กน้อยนะครับเมื่อก่อนนี้ผมบอกว่าบรากับเคสเนี่ยไม่ต่างอะไรกันก็เป็นสเตทเหมือนกันเพียงแต่ว่าพอมันเจอกันก็เกิดจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยลำดับในการตีความมันต่างกันเฉยๆนะครับอันนี้คือในเบื้องต้นนะครับในทางคณิตศาสตร์ก็ต่างกันเล็กน้อยเช่นเดียวกันนอกจากในทางตีความนะครับก็จะเป็นเปลี่ยนจากเคสให้เป็นบราครับสมมุติให้ผมมีสถานะที่เป็นเคสอยู่อันหนึ่งนะครับอาจจะเป็นนักเรียนก็ได้นักเรียนนะครับหรือว่าเหรียญที่ยังไม่ได้โยนที่มันกำลังลอยคว้างอยู่ในอากาศนะครับยกตัวอย่างเป็นลักษณะนี้เพราะฉะนั้นเมื่อมันกำลังลอยคว้างอยู่นี้มันอาจจะไม่ใช่หัวไม่ใช่ก้อยเลยทีเดียวนะครับเป็นผสมผมก็เลยเขียนให้เป็นสถานะผสม
summation ของ ci ซึ่งเป็นสัมประสิทธิ์คูณอยู่กับ basis state นะครับ phi i ชนิดเป็นต้นนะครับถามว่าถ้าผมเอาสเตทที่เป็นพาไซน์ตัวใหญ่ทางซ้ายของสมการเนี่ยนะครับมาเขียนเป็นบรานั่นก็คือสเตทที่กลับด้านถามว่าผมจะเขียนให้เป็นรูปของลิเนียร์ผลของผลซัมทางขวามือนี่ได้อย่างไรนะครับผมจะเขียนนี้ได้ไหมผมจะเขียนว่าเป็น summation ของ i แล้วก็บราของ ci นะครับแล้วก็ ci จะเฉยได้ไหมคือโจทย์คือถ้าสมมติผมเขียนให้บรรทัดแรกเป็นจริงถามว่าพอผมเปลี่ยนทางซ้ายให้เป็นบราเนี่ยทางขวามันจะยังคงเป็นนี้ได้หรือเปล่านะครับคำตอบก็คือผิดนะครับไม่ได้ครับไม่ได้นะที่ถูกคืออะไรนะครับที่ถูกนะพอผมเปลี่ยน summation ให้เป็นบราเนี่ยจะปรากฏว่าสัมประสิทธิ์ที่คูณอยู่จะต้องเป็น complex conjugate ของตัวมันเองเสมอนะครับเดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูจริงๆแล้วเป็นการบ้านนะครับข้อหนึ่งในข้ออะไร 1.6 นะครับโอเคพิสูจน์ข้อนี้รู้สมมติมี basic state ที่เป็นเซตนะครับเซตของไฟล์ i ที่เป็นแคทที่เป็น basic อาจจะเป็นลูกเต๋า1 2 3 4 5 6อาจจะเป็นเหรียญบาทหัวก้อยหรือสเตทที่เป็นบวก z ลบ z นะครับโดยทั่วไปสเตทเหล่านี้ก็จะมีสมบัติของความเป็น orthonormal ก็คือว่าถ้าคุณเอาไฟล์ i มาประกบกับไฟล์ j นะครับจะได้เป็นคอนเนคเตอร์เดลต้าฟังก์ชัน0 กับ 1นะครับนั่นก็คือถ้าสเตทเดียวกันจะเป็น1ถ้าสเตทต่างกันจะเป็น0ยกตัวอย่างเช่น example ที่คุณเห็นถ้าเป็นบวก z กับบวก z สเตทเดียวกันจะมีค่าเป็น1ถ้าเป็นบวก z กับลบ z สเตทต่างกันจะมีค่าเป็น0เช่นนี้เป็นต้นครับสมบัติเช่นนี้นะครับอันที่2ถ้าผมถามว่าเริ่มต้นด้วยสถานะพาไซน์อะไรก็แล้วแต่ถามว่ามีโอกาสกี่มากน้อยที่มันจะเป็นอันนั้นก็มีค่าเป็น1เห็นไหมนี่คือค่าเป็น1นะครับก็คล้ายๆกับว่าสมมติให้เหรียญมันหงายขึ้นหัวมันก็เป็นหัวนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับเราจะใช้ลักษณะของ2 property นี้นะครับมาพิสูจน์ว่าเวลาที่กลับจากเค้นให้เป็นบราเนี่ยตัวที่คูณอยู่ที่เป็นสัมประสิทธิ์ต้องเป็น complex conjugate ของตัวมันเองนะครับวิธีการก็ง่ายๆก็คือเราก็จะมากระจายนี้ให้เป็น summation นะครับที่เป็นเค้นก็จะเปลี่ยนให้เป็น summation ของ i แล้วก็ ci state phi i นะครับที่เป็นบราครับก็จะเป็น summation ของ j นะครับแล้วผมก็จะให้ในนี้เป็นยังไม่ทราบว่ามันจะมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะให้เป็นอัลฟาซะก่อนนะครับอัลฟา i แล้วก็ไฟล์ i ครับเช่นนี้เป็นต้นพอคุณกระจายsummation มันก็จะได้เป็น ij นะครับแล้วก็อัลฟา i นะครับ ci จากนั้นก็จะเป็นไฟล์ j ครับตัวไฟล์ j ของบราแล้วก็เป็นไฟล์ i get ครับนี้เป็นต้นเราสามารถจะเปลี่ยนให้เป็นเดลต้าฟังก์ชันเป็นเดลต้า ij ครับเดลต้า ij ก็เป็นเทอมที่เป็นเดลต้าฟังก์ชันอันนี้เป็น summation ที่มีตัวเลขเต็มไปหมดเลยเพราะเป็น double summation แต่ปรากฏว่าเลขหลายตัวมันจะเป็น0ไปหมดนะครับก็คือถ้ากรณีที่ i ไม่ได้กับ j จะเป็น0หมดเลยเราก็ไม่ต้องมาคิดเพราะมันจะไม่มีผลต่อการ summation
มีผลเฉพาะในกรณีที่ i เท่ากับ j นะครับดังนั้นก็จะเป็นซัมเฉพาะกรณีที่ i เท่ากับ j อัลฟา i แล้วก็ ci ครับนะครับดูว่าอัลฟาควรจะมีค่าต่างกันเท่าไหร่ถึงจะมีค่าเป็น1ในเมื่อเราโยงมาถึงซัมรูนะครับซัมรูนี้นั่นก็คือว่าเราสามารถตีความว่า ci นี่เป็น probability นะครับของแต่ละสเต็ปจะต้องยกกำลัง2ซึ่งพอยกกำลัง2นั้นมันก็ต้องมาคูณอยู่กับ complex conjugate ของตัวมันเองเพราะฉะนั้นอัลฟา i ก็ควรจะมีค่าเป็น ci แล้วก็ complex conjugate นะครับถึงจะทำให้ผลของการคูณเป็น ci กำลัง2ได้นะครับในแง่ของ complex number แล้วมาบวกกันซึ่งเป็น1ใช่ไหมนี่คือบทพิสูจน์ที่ว่าเวลาที่เรามีตัวเลขจำนวนเชิงซ้อนอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเคสพูดอยู่กับเป็นเคสเนี่ยนะครับเวลาคุณสลับให้เป็นปลาเนี่ยตัวที่คูณอยู่ต้องเป็น complex conjugate ของตัวมันเองเสมอนะครับนี่เป็นเอกลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ข้อนึงครับและข้อสุดท้ายก่อนที่เราจะจบบทที่1นะครับก็คือว่าสมมุติว่าเรากำลังเล่นเกมในทางคณิตศาสตร์และเราก็อยากจะสลับอันนี้ที่เป็นลักษณะของเอกลักษณ์ทางคณิตศาสตร์เฉยๆนะครับเพื่อง่ายต่อการคำนวณนะครับผมยังคิดไม่ออกว่ามันจะเป็นตีความยังไงแต่ว่าเอาลองมาคิดกันเล่นๆนะครับเพราะว่ามีประโยชน์ในการหาคำตอบครับข้อ1 section 1.8.3 ครับก็คือว่าถ้าเรามีสเตทเบต้านะครับแล้วก็ถามว่ามีป๊อปแอมพลิจูดมากน้อยแค่ไหนที่มันจะเป็นสเตทอัลฟาการที่ป๊อปแอมพลิจูดถ้าผมสลับลำดับในการตีความก็คือถามคำถามเดียวกันแต่ว่าที่ต่างให้อัลฟานั้นเกิดขึ้นมาก่อนแล้วถามต่อไปว่ามีป๊อปแอมพลิจูดมากน้อยแค่ไหนที่เบต้าจะเกิดขึ้นมันจะต้องตัวเลขที่เราหาได้เนี่ยต้องเป็น complex conjugate ของตัวมันเองครับทีนี้ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเอาตัวอย่างไปก่อนนะครับ example ขึ้นตีความครับถ้าเราเขียน student นักเรียนเกรด F ปรากฏว่ามี pop amplitude เป็น1/2 บวก1/4คูณอยู่กับ i นะครับเช่นนี้เวลาที่เราทำกระบวนการทางคณิตศาสตร์ก็คือว่าสมมุติว่ามีคนหนึ่งได้เกรด F มี pop amplitude อยู่กี่มากน้อยที่คนคนนั้นจะเป็นเด็กนักเรียนคนนี้นะครับอันนี้นี่ต้องมีค่าเป็น1/2แล้วก็ลบ i/4ชนิดเป็นต้นอันนี้คือกฎที่ทฤษฎีนี้ว่าไว้นะครับส่วนบทพิสูจน์นั้นเดี๋ยวเราจะทำพิสูจน์ให้เห็นบนกระดาษสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อจะฝึกการคำนวณเบื้องต้นของปลาและของเคสนะครับรูปครับสมมุติให้สเตท A เนี่ยนะครับสามารถเขียนเป็น linear superposition ของ basis state เคสของไฟล์ทำอะไรก็ได้ให้โอเคและสเตทเบต้าผมต้องใช้ตัวอักษรอัลฟาครับก็สามารถเขียนให้เป็นลิเนียร์ได้เช่นกันครับก็จะเป็นอันนี้จะเป็น bj แล้วก็ phi j ครับใช้ i กับใช้ j เพื่อไม่ให้มันสับสนกันครับนี่ตัวความสอดคล้องก็จะให้เป็นสรรพสิทธิ์เป็นตัวเลข a แล้วกันครับตามปกตินี้เราลองมาดูว่าจากกฎของการเปลี่ยนเคสให้เป็นบรานะครับเราก็จะได้ว่าไอ้บราที่เป็นเบต้าครับมีค่าเท่ากับ summation ตัวเดิมแต่ว่า bj ต้องโดน complex conjugate ใส่เข้าไปนะครับและนี่ก็คือ phi j
โอเคจากนี้เราก็จะสามารถหาได้ว่าถ้าเราเอาบราที่เป็นเบต้ามาประกบกับเคสที่เป็นอัลฟานะครับเอา2เทอมนี้เข้ามาประกบกันนะครับเบต้านี้กับอัลฟานี้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับsummation ของ J Bj complex conjugate ครับแล้วก็ไฟล์ J ก็จะมาประกบกับในส่วนของอัลฟาก็คือ summation ของ I กับ AI แล้วก็เคสของไฟล์ I รวม summation เนี้ยครับให้เป็น IJ นี่ก็จะเป็นเบต้า J Bj complex conjugate แล้วก็เอา AI เฉยๆนะครับจากนั้นก็จะมีไฟล์ J แล้วก็ไฟล์ I แล้วก็สามารถใช้เงื่อนไขของความเป็น orthonormal นะครับแทนด้วย delta function นะและสุดท้ายเราก็จะได้ว่าดังนั้นเนี่ยนะครับสถานะที่เป็นเคสอัลฟาประกบกับบราเบต้าจะมีค่าเท่ากับ summation ij ของ bj complex conjugate คูณกับ ai ครับแล้วก็molecular delta function aij โอเคนะครับทีนี้เราลองมาทำกลับกันสักนิดหนึ่งนะครับทำกลับกันก็คือว่าเดี๋ยวลดรูปก่อนก็ได้นะครับเฉพาะ i กับ j เนี่ยเฉพาะเทอมที่ i เท่ากับ j เท่านั้นถึงจะมีค่าไม่เป็นศูนย์เทอมเป็นศูนย์หมดนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราตัดเทอมที่ไม่เท่ากันออกก็จะเป็น summation ของ i bi complex conjugate คูณกับ ai นะครับจะมีเป็นต้นอันนี้ก็ทางทิ้งไว้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ complex conjugate ของเทอมข้างบนนี้ใส่ complex conjugate ข้างบนนี้เราก็จะได้ว่า complex conjugate ของ summation นี่ผลที่คุณเคยเรียนวิชา complex number นี่จะมีผลในชั้นนี้นะครับ complex conjugate ของผลซัมมีค่าเท่าไหร่คุณจำสูตรของการหา complex conjugate ได้หรือเปล่าเนี่ยผมพูดนิดนึงก็คือว่าถ้ามีแซด1บวกแซด2บวกแซด3ทั้งหมดใส่ complex conjugate อันนี้จะมีค่าเท่ากับแต่ละตัว complex conjugate แล้วค่อยบวกกันเห็นนะก็ใส่เข้าไปครับเราก็จะเอา complex conjugate นั้นใส่เข้าไปในแต่ละตัวเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า summation of ai bi นี่เป็น complex conjugate อยู่แล้วพอมันเจออีกครั้งหนึ่งมันก็จะกลับเป็นตัวเดิมนะครับในขณะที่ ai นี่ก็จะกลายเป็น complex conjugate นะอันนี้เป็นการสลับที่ของทีนี้เป็นการคูณของเลข2ตัวซึ่งผมสามารถสลับลำดับการคูณได้นะครับผมจะเอา i นี่เอา ai มาใส่นี้แล้วก็เอา b i ใส่นี้ก็ไม่มีปัญหานะครับทุกอย่างถูกต้องนะทีนี้ผมก็จะทำได้2แบบผมอาจจะค้างไว้แค่นี้นะครับอาจจะค้างไว้แค่นี้แล้วก็ทำอีกฝากให้มันตรงกันครับแล้วก็พิจารณาว่าถ้าสมมติว่าคุณมีสเตทเบต้านะครับแล้วก็สเตทอัลฟาเนี่ยครับมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็ในทำนองเดียวกันนะครับมันก็จะกลายเป็น summation นะครับของ J แล้วก็ A J complex conjugate นะครับไฟล์ J อันนี้คือส่วนของอัลฟาเพราะว่าเราเปลี่ยนเคสให้เป็นบรานี่คือหลักฐานแสดงว่าถึงเวลาเที่ยงแล้ว5 โมงครึ่งครับตรงนี้ในส่วนของเบต้าก็จะคงเหมือนเดิมครับ i b i แล้วก็ไฟล์ i ครับพอมันเจอกันก็จะเป็นลักษณะของการรวมซัม a j แล้วก็ b i เดลต้า j i i j เราก็สามารถตัดเฉพาะเทอมที่มีค่าเป็น1
ตัดเทอมศูนย์ลงไปนะครับโดยเฉพาะเทอมเป็นหนึ่งไม่ได้ผลลัพธ์ทั้งหมดครับก็คือ KI complex conjugate แล้วก็ BI ซ้ำๆไปอัลฟาเบต้าครับซึ่งคุณก็จะเห็นว่าอันนี้นี่เองมีค่าเท่ากับนี่นะครับบราเคนของเบต้าอัลฟามีค่าเท่ากับเท่านี้อันนี้ก็จะมีค่าเท่ากับเท่านี้นะครับสรุปแล้วเราก็สามารถเขียนผลเฉลยได้ว่าดังนั้นนี่พอคุณสลับลำดับของบราเคนจะได้ตัวเดิมนี่แหละเพียงแต่เป็น complex conjugate ครับอันนี้เป็นเอกลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ที่จะนำมาใช้ในภายหลังนะครับโดยสรุปนะครับนี่คือจบบทที่1นะครับที่เราเรียนมาทั้งหมดก็มีเนื้อหาที่ไม่เยอะนะครับนิดเดียวผมต้องการให้คุณทราบแค่ว่าคำว่าบราคืออะไรคำว่าเคสคืออะไรนะครับแล้วพอเรามีบรากับเคสมาประกบกันมันต้องกลายเป็นตัวเลขจำนวนเชิงซ้อนตัวหนึ่งเลขตัวนั้นนะครับมีชื่อเรียกว่าเป็น probability amplitude ครับนี่คือกฎทางควอนตัมแมคานิกส์ป๊อปแอมพลิจูดจะตีความได้ว่าอย่างไรโดยตัวมันเองไม่มีความหมายเพราะเป็น complex number ต้องนำมายกกำลัง2เสียก่อนถึงจะสามารถตีความได้ว่าเป็นความน่าจะเป็นนะครับ probability ครับก็มีอยู่เพียงเท่านี้นะครับส่วนเอกลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ครับมีอยู่2-3ข้อครับแล้วก็มีกันบ้านที่คุณลองไปทำดูนะครับกันบ้านที่อยู่เป็นแบบท้ายบทอันนี้สำคัญนะครับถ้าไม่ทำนี่ก็คือจะทำข้อสอบไม่ได้เราจะสอบท้ายบทวันไหนดี